วัสดีครับช่างบนนะครับจากโฮมเอนจิเนียร์นะครับวันนี้มาเจอกันนะครับหลังจากไม่ค่อยได้ทำคลิปเวลาไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้วันนี้ผมจะมาคุณผู้ชมนะครับพาทำสิ่งประดิษฐ์นะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าในบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยลืมปิดน้ำปิดไฟไหมครับผมเชื่อว่านะครับทุกบ้านต้องลืมกันแน่ๆนะครับต้องเคยลืมกันอยู่แล้วนะครับพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการลืมปิดไฟนะครับเราจะสังเกตได้ง่ายนะครับเพราะว่าไฟมันมีแสงเตือนเราว่าเราลืมปิดไฟแล้วก็ปิดใช่ไหมครับแต่เวลาเราลืมปิดน้ำนะครับเชื่อไหมครับว่าถ้าเสียงไม่ดังจริงเราก็จะลืมเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับทั้งคืนนะครับจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับก็คือว่าการลืมเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับจากเคยสังเกตนะครับค่าน้ำจะเปลืองขึ้นเป็นเท่าตัวครับสมมติว่าเคยจ่ายแค่500 บาทนะครับถ้าลืมเปิดน้ำทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเดือนนั้นท่านต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณเป็น 1,000 บาทนะครับอันนี้เคยเจอมากับตัวเองนะครับวันนี้นะครับผมจึงได้คิดประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งเพื่อมาเตือนการเปิดน้ำทิ้งนะครับอันนั้นก็คือเครื่องเตือนเปิดน้ำทิ้งนะครับวงจรง่ายๆนะครับหาซื้อของตามท้องตลาดเรามาทำนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำกันเลยครับตรงนี้เลยครับตัวตรงนี้เลยครับครับแล้วก็มาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับการจะทำที่เครื่องกันลืมปิดน้ำนะครับก็จะมีนะครับตัวนี้ครับเรียกว่าเพชเชอร์สวิตช์นะครับหรือว่าตามร้านขายเขาจะเรียกว่าออโต้สวิตช์ประมาณมันจะอยู่กับปั๊มน้ำนะครับที่มันเป็นน้ำอัตโนมัตินะครับเราจะดัดแปลงจากการทำงานของตัวนี้แหละครับให้เตือนเรานะครับแล้วจะมี3ทาง4หนนะครับ1ตัวแล้วก็ตัวรถมันนะครับเขาเรียกทริปเปิลรถนะครับว่าตัวนี้มันมาแค่3หนนะครับแต่ท่อเรามันมีต่ำสุดคือ4หนนะครับตัวนี้มาลดตัวนี้เราเพิ่มตัวนี้เป็น4หนนะครับตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านดูโฮมนะครับทั่วไปนี่นะครับแล้วก็มีตัวนี่ครับก็ต่อ4หนเกี่ยวนอกนะครับแล้วก็ท่อ4หนนะครับยาวประมาณ2 ฟุตนะครับ2 ฟุตแล้วก็กาวครับเทปพันเกลียวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นนี่นะครับตัวนี้บัตเซอร์นะครับบัตเซอร์หาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับบัตเซอร์เขาก็จะเขียนไว้ DC 3-24 โวลต์นะครับคือรับไฟ DC 3-24 โวลต์แล้วก็กระบะถ่านนะครับขนาด 2A ครับใส่กระบะถ่าน3 ก้อนนะครับ3 ก้อนมันก็จะได้ประมาณ4.5 โวลต์ครับก็เพียงพอสำหรับการจะให้ตัวนี้ดังนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบในของส่วนที่เป็น PVC ก่อนนะครับอันดับแรกเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับเทปพันเกลียวนะครับเดี๋ยวการพันเทปพันเกลียวนี่ก็มีเทคนิคนะครับสมมติว่าผมจะหมุนเข้าอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับผมจะหมุนขวาเข้าไปอย่างนี้ครับการพันเกลียวก็ต้องพันให้มันได้ทิศทางนะครับตามที่เราจะพันกันนะครับเนี่ยหมุนขวาก็ต้องหมุนไปตามอย่างนี้ครับถ้าหมุนกลับทางนะครับมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับอาจจะหลุดล่อนอาจจะน้ำซึมได้นะครับคือถ้าหมุนขวาก็ให้พันเกลียวตามขวาอย่างนี้ครับแล้วก็พันส่วนนี้บางๆแล้วก็ค่อยๆหนาขึ้นมานะครับหนาขึ้นมาตรงส่วนต้นตรงนี้ครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนเฉลี่ยให้มันอ้วนนะครับประมาณนี้ครับดูไปเรื่อยๆนะครับทำสักประมาณให้มันเปิดมือนิดหนึ่งนะครับจะได้น้ำจะได้ไม่ซึมออกนะครับตรงนี้ให้พันเกลียวนะครับพันช่วงบนนี้เยอะกว่าช่วงล่างนะครับให้มันอ้วนกว่าช่วงล่างนะครับโอเคน่าจะได้ก็ดึงเลยครับแล้วก็มาหมุนใส่ตัวนี้นะครับใช้มือหมุนก่อนนะครับเราค่อยเอาประแจมาขันอีกทีหนึ่งนะครับแน่นๆอันดับแรกเอามือหมุนให้มันแน่นโอเคครับ
ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ตัวนี้เรามาต่อเข้าตัวนี้นะครับเพื่อจะให้มันได้เสียบท่อ4หมุนได้ครับก็ใช้เทปพันเกลียวอีกเหมือนเดิมนะครับก็พันแบบเดิมครับเราหมุนขวาแล้วก็ต้องพันตามอันนี้พันตามเข็มนาฬิกานะครับสวนเข็มนาฬิกานะครับพันเรื่อยพันส่วนนี้เล็กๆให้มันอ้วนขึ้นมาด้านนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการทำงานประปาทั่วไปนะครับก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับถ้าไม่พันนี่ไม่ได้นะครับน้ำจะซึมนะครับน้ำจะซึมนะครับผมจะพันตัวนี้ช่วงบนนี้หนาหน่อยทำไปเรื่อยๆครับสักประมาณว่าให้มันฟิตๆนะครับโอเคต่อนะครับเอามือหมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไปครับแล้วก็แจเลื่อนขันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วนั่นโอเคนะครับเมื่อได้ตัวนี้แล้วนะครับต่อมาก็ใส่ท่อไปตรงนี้นะครับใส่ท่อไปนี่โดยใช้กาว PVC นะครับครับทาให้ทั่วนะครับทาให้รอบนะครับรอบท่อถ้าทาไม่รอบท่อมีโอกาสน้ำซึมนะครับโอเคก็เสร็จเข้าไปให้ทาให้เยิ้มๆไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับถ้าน้ำไม่อยู่จะลำบากนะครับถ้าเราทาไม่ดีนี่ครับผมลืมต้องใส่3ทางไว้ด้วยโอเคครับส่วนตัวนี้นะครับมาก็ตรงนี้ใส่3ทางเข้าไปนะครับแล้วก็ทากาวรอบๆโอเคเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตัว3ทางโอเคในส่วนที่มันเป็นต่อกับประปานะครับมันก็จะเป็น3ทางเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับใส่3ทางตัวนี้เข้าท่อที่เข้าบ้านเรานะครับถ้าท่อเป็น4หนถ้าก็ต้อง6หนถ้าก็ต้องเพิ่มเป็นขนาด6หนนะครับตอนนี้ผมจะทดสอบแค่4หนนะครับเพราะว่าบ้านผมนั้นมันแค่4หนนะครับดูนะครับนี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนเราให้มันสูญญากาศนะครับให้อาการความดันอากาศเกิดขึ้นนะครับพอน้ำมันดันตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ให้เรานะครับเรียบร้อยโอเควางไว้ก่อนนะครับทีนี้เรามาดูส่วนของวงจรไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรครับวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวเราก็ยึดติดตัวนี้เลยนะครับใช้สายรัดเคเบิลไทยนะครับติดเข้าไปก่อนยึดเราจะใช้ถ่านนะครับตัวนี้ต้องเป็นสวิตช์เดียวกลับได้โอเค
นี้นะครับก็มาดูการต่อนะครับใส่ท่อหดเข้าไปให้มันไฟใช้ไฟสีแดงครับแดงคือไฟบวกนะครับจ่ายเข้าเส้นไหนก็ได้ครับเพราะว่าเป็นสวิตช์เราจ่ายเส้นไหนเข้าก็ได้ครับใช้มือพันง่ายๆก็ได้เลยครับถ้าจะให้มันแน่นแล้วก็บัดกีด้วยของแรงก็ได้ครับบัดกีนะครับแล้วก็สวมท่อหดเข้าไปใช้ไฟแช็กก็ได้ครับหรือใช้หัวแรงก็ได้ครับหัวแรงเราก็ทำอย่างเงี้ยให้มันหดตัวนะครับหรือเทปพันสายก็ได้ครับง่ายๆนะครับอันนี้มันท่อหดโอเคทีนี้ก็เหลืออีกตัวนี้มันตัวนี้มันไปแล้วนะครับมันไปแล้วก็คือมันวิ่งเข้าไปสู่สวิตช์แล้วนะครับเราควรทำสวิตช์เล็กๆไว้เปิดปิดได้ด้วยนะครับเราก็แค่นะครับตัวนี้เราก็ทำเป็นสวิตช์เล็กๆนะครับเปิดปิดใช้ปืนกาวเรานี่แหละครับหยอดเลยเป็นการเปิดปิดวงจรนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันดังเราก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็สายอีกข้างหนึ่งดื่มบัตเซอร์ด้วยนะครับบัตเซอร์ก็ไว้ตรงนี้นะครับบัตเซอร์ก็ติดตั้งบัตเซอร์ไว้นะครับใช้สายรัดก็ได้ครับบัตเซอร์แล้วจะเป็นกาวปืนก็ได้ครับถ้าเราเลือกเคเบิลไทป์หรือว่าสายรัดนี่เราก็จะเวลาเราจะแก้ไขแก้อะไรมันก็จะง่ายครับผมเอาเป็นปืนเปล่าก็ได้นะครับแปะไว้เลยโอเคทีนี้นะครับต้องต่อให้ถูกขั้วด้วยนะครับสีแดงนี่เป็นบวกนะครับสีแดงเป็นบวกสีดำนี่คือลบขั้วลบนะครับขั้วลบเราต่อเข้าไปตัวนี้เลยครับขั้วลบกับกระบะฐานนะครับลบกับลบนะครับแบบทีหน่อยนะครับ เราอาจจะใช้เทปพันสายพันเลยก็ได้ครับหรือว่าท่อหดเหมือนผมก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ
อันนี้บัตเซอร์เราได้ไฟลบไปแล้วครับจากกระบะถ่านนะครับทีนี้เดี๋ยวนะครับทีนี้ไฟบวกนะครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งเข้าสวิตช์ไปแล้วครับทีนี้ก็เอาตัวนี้เข้าสวิตช์ก็ได้ครับการบัดกีอุปกรณ์พวกสายไฟหรือว่าสวิตช์ขาอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับให้ทำแบบนี้นะครับมันถึงจะง่ายนะฮะดูครับให้ไลท์ตะกั่วในส่วนนี้ก่อนนะครับส่วนที่เราจะบัดกีครับเนี่ยฮะให้มันไลท์ตะกั่วให้มีตะกั่วอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เราก็มาใส่สวิตช์ตัวนี้นะครับขาตัวนี้เราก็ใส่ตะกั่วเข้าไปพอมันติดแล้วเราก็เอาสวิตช์มาใส่เอาสวิตช์จากเพรสเซอร์นะครับมาโอเคนะครับคงไม่งงนะครับตัวนี้เราก็ไล่ตะกั่วขานี้เราก็ต้องไล่ใส่ตะกั่วให้ก่อนโอเคก็ครบวงจรนะครับครบวงจรแล้วนะครับอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับแล้วก็ลองใส่ฐานเข้าไปก่อนนะครับฐาน3ก้อนขนาด 2A ครับ3ก้อนตัวนี้รู้สึกจะติดกับไฟนะครับนี่นะฮะนี่แล้วเราก็ไปลองต่อที่ใช้3ทางตัวนี้นะครับต่อที่ตรงที่น้ำเข้ามาในบ้านเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับต่อมาแล้วก็มาตัดท่อนะครับเพื่อจะใส่3ทางให้ตัดก่อนที่มันจะเข้าในบ้านของเรานะครับตัดระหว่างนะครับแห้งๆนะครับเพื่อการติดกาวจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับทาให้รอบๆนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปข้างก็ทากันครับรอให้กาวแห้งนะครับแล้วก็จะมาทดสอบกันนะครับทีนี้เราก็ลองนะครับมาเช็คการทำงานดูนะครับว่าจะทำงานเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับผมเปิดวาล์วน้ำมาแล้วนะครับน้ำจากการประปามานะครับตอนนี้เราปิดน้ำไว้หมดนะครับ
ตัวนี้ก็จะพอเราปิดน้ำไปหมดตัวนี้ครับน้ำก็ไม่มีทางไปมันจะมีแรงดันขึ้นมานะครับในท่อตัวนี้นะครับในท่อขนาด4 โวลต์นะครับมีแรงดันขึ้นมานั่นก็แสดงว่าเราปิดน้ำไปหมดแล้วนะครับลองเปิดสวิตช์ดูครับตอนนี้นะครับตามลักษณะการทำงานตอนนี้น้ำจะวิ่งมาตามท่อนะครับแล้วก็ขึ้นมาตามนี้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ทำท่อใหญ่กว่านี้นะครับจะได้ผลดีกว่านะครับอันนี้มันเป็นท่อเล็กอันนี้เป็นต้นแบบเลยนะครับท่านสามารถต่อยอดได้เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองจำลองการเปิดน้ำทิ้งนะครับแล้วมาดูการทำงานนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือตัวนี้นะครับเมื่อเรานะครับลืมเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับมันก็จะดังอย่างนี้นะครับท่านสามารถนะครับเปลี่ยนบัสเซอร์ตัวนี้เป็นแบบกระพริบได้นะครับพอดีผมหาไม่ได้หรือว่าเอาเป็นเสียงดนตรีมาใส่ก็ได้นะครับต่อยอดได้นะครับอันนี้ครับถ้าเราลืมเปิดน้ำทิ้งไว้มันก็จะดังอย่างนี้เตือนเรานะครับแล้วทีนี้ผมจะลองปิดน้ำนะครับมันจะหยุดมันต้องหยุดนะครับถ้าผมปิดน้ำครับเมื่อเวลาผมปิดน้ำครับก็จะมีแรงดันขึ้นมาตัวนี้ครับให้สวิตช์ตัวนี้หยุดนะครับหยุดการทำงานนะครับครับอันนี้หยุดนะครับการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ทำงานตามที่เราต้องการครับตัวนี้สามารถปรับได้ครับโดยนะครับขันสกรูตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ปรับความแข็งของสปริงแล้วก็ความอ่อนนะครับตัวนี้ถ้ามันไม่ทำงานเราก็ลองปรับดูครับว่าเราเปิดน้ำทิ้งแล้วครับเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็เราค่อยๆลดให้มันอ่อนลงมาครับจนมันทำงานนะครับอันนี้คือหลักการทำงานครับลองปรับดูครับปรับดูถ้ามันแข็งเกินไปมันอาจจะทำงานลำบากนะครับดาวคาไม่ตรงถ้ามันอ่อนเกินไปมันก็ทำงานเร็วนะครับอันนี้ปรับได้นะลองปรับดูครับที่สกรูปรับนะครับนี่นะฮะแต่แนะนำครับท่อให้ใหญ่กว่านี้จะดีกว่านะครับท่อสัก3 นิ้วนะครับจะมีแรงอัดตัวนี้จะทำงานดีกว่าตัวนี้อันนี้เป็นต้นแบบนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นไงบ้างครับสำหรับท่านดูคลิปแล้วคงทำตามได้ไม่ยากนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าตัวนั้นเป็นแค่ต้นแบบนะครับจริงๆต้องทำถ้าจะทำให้ดีกว่านี้เราก็ต้องทำตามที่ผมแนะนำนะครับอาจจะทำเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงเพราะขึ้นนะครับอาจจะทำตัวห้อยใหญ่อะไรประมาณนี้ครับจะทำงานได้ดีกว่าที่ผมทำอันนั้นเป็นต้นแบบให้ท่านได้ต่อยอดกันเอาเองนะครับอย่าลืมนะครับชอบให้กดไลค์นะครับถูกใจให้กดติดตามนะอย่าลืมว่าใครๆก็เป็นช่างประจำบ้านได้ครับไม่เว้นแม้แต่คุณเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ